พอเข้าใจได้นะครับถ้าเจ้าโอ๋ท้องอ่ะมันก็คือลูกผมแต่แม่ไปท้องกับใครมาครับฉันท้องกับเธอนั่นแหละแฟงแม่ผมไม่เคยจิ้มแม่เลยนะครับแม่จะมาบอกว่าท้องกับผมไม่ได้ที่เธอพูดอย่างเงี้ยเธอจะไม่รับผิดชอบลูกในท้องของฉันใช่ไหมเธอนี่แฟงเขามีอะไรกับแม่หรอที่ทำแบบนี้ได้ไงวะคือเจ้าโอฟังผมก่อนดิผมไม่เคยจิ้มแม่คุณเลยนะเจ้าโอไม่เคยจิ้มเลยเหรอแล้วแม่จะท้องได้ไงอ่ะแล้วที่สำคัญนะแม่กับโออ่ะท้องพร้อมกันจะมีใครล่ะก็มีเธอนั่นแหละแฟงที่ทำฉันท้องอ่ะผมไม่ได้เมาครับแม่แล้วผมก็จำได้ด้วยว่าผมเนี่ยเจ้าโอแค่คนเดียวเธอต้องรับผิดชอบแม่ฉันไม่งั้นฉันจะเอาแกไว้แน่มึงหาหลักฐานมาก่อนเจ้าโอ๋ก่อนที่มึงจะมากล่าวหากูมั่วอยากได้หลักฐานเหรอได้ผัวหนูอ่ะแม่จะทำอะไรก็รีบทำนะถ้ามันตื่นขึ้นมาเดี๋ยวมันก็มีอารมณ์งั้นฉันไม่เก่งใจแล้วนะบุญของฉันแท้นี่แหละเรื่องจริงที่แกต้องรับผิดชอบนี่พวกมึงสองคนแม่ลูกร่วมหัวกันหลอกหัวใครหลอกเธอมีอะไรกับฉันด้วยความเต็มใจต่างหากกูไม่รับผิดชอบพวกมึงสองคนท้องกันเองก็รับผิดชอบกันเองดิทำไมแฟนพูดแบบนี้วะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอแล้วยังไงอ่ะพวกคุณสองคนมันผมก็มันก็เจ้าๆกันไงจะได้คนแก่ก็เหอะปากพี่นะฉันไม่น่าจะหลงรักแกเลยไอ้เป้งโอ้โหแกจนอายุปูนนี้แล้วยังอยากจะมีผัวเด็กอีกโอ้อีปอบเฮ้ยทำไมพูดกับแม่อย่างนี้วะแล้วยังไงอ่ะก็กูจะว่าโอ้ข้างล่างเนี่ยแม่งติ่งอยู่กับรถกระบะไปไหนวะคือกูเป็นผู้ชายกูไม่เสียหายเข้าใจปะเข้าใจเหรอฉันนึกแล้วนี่เจ้าโอแม่บอกแล้วไงว่าผู้ชายคนเนี้ยมันไม่เหมาะกับลูกหรอกพวกคุณสองคนหมายถึงอะไรล่ะครับแกคิดเหรอว่าฉันกับแม่จะเอาผู้ชายแบบแกพวกมึงหลอกหัวใช่ฉันกับลูกอ่ะคิดไว้อยู่แล้วว่าผู้ชายอย่างแกไม่รับผิดชอบในความผิดของตัวเองหรอกและอีกอย่างนะแกก็มีผู้หญิงคนอื่นแกหลอกตัวเขาฉันแหมถ้ามาบอกว่าท้องกับผมเถอะนะผมจะดูแลคุณกับลูกเองยุ้ยฟังเจ้าโอครับผมไม่มีใครจริงๆนะผมไม่ได้ซ่อนใครไว้เลยนะครับเจ้าโอจริงๆนะฉันไม่เชื่อลมปากผู้ชายแบบแกอีกแล้วออกไปจากบ้านฉันไปคุณแม่ครับใครเป็นแม่แกแกไม่ต้องมาเรียกร้องอะไรทั้งนั้นไปออกไปจากชีวิตลูกฉันเดี๋ยวนี้ไปไปสิออกไปครับมีผัวทั้งทีหาดีไม่ได้ดีนะไม่ปล่อยท้องดีแล้วล่ะลูกการที่จะมีรักหรือว่ามีผู้ชายสักคนอ่ะต้องดูดีๆร้ายนะพวกมึงอ่ะเดี๋ยวเจอกู